หมึกย่างไม้ละ10 บาทคุณไหมแจกไม้ราดเลยไหมคะราดเลยไหมราดเลย ถูกมากเลย10 บาทเองนะครับ น้ำจิ้มผสมไหมจ๊ะ ผ